บนโลกของเราใบนี้มีเรื่องลึกลับอยู่มากมายบางเรื่องก็เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวหรือสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในตำราทางสัตววิทยามาก่อนและหนึ่งในเรื่องเล่าขานที่มีผู้กล่าวถึงสืบต่อกันมาเป็นเวลานานก็คือเรื่องราวของเกาะโอ๊กบนเกาะเล็กๆแห่งนี้จะมีอะไรซ่อนอยู่บ้างติดตามหาคำตอบได้ในปริศนาอันดำมืดแห่งเกาะโอ๊กครับสนับสนุนโดยสถาบันมารุโชติโรงเรียนสอนการอาชีพเฉพาะทางอาชีพเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. เกาะโอ๊กตั้งอยู่ที่ไหนเกาะโอ๊กเป็นเกาะเล็กๆซึ่งซ่อนอยู่ในอ่าวมาฮอนใกล้ชายฝั่งของคาบสมุทรโนวาสโกเชียทางด้านตะวันออกของประเทศแคนาดาเกาะแห่งนี้มีพื้นที่เพียง 0.57 ตารางกิโลเมตรและสาเหตุที่มีชื่อว่าเกาะโอ๊กก็เพราะว่ามีต้นโอ๊กอยู่บนเกาะซึ่งจะว่าไปแล้วเกาะโอ๊กก็เป็นเพียงเกาะธรรมดาเกาะหนึ่งเท่านั้นแต่สิ่งที่ทำให้เกาะแห่งนี้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาก็คือการค้นพบร่องรอยที่อาจจะมีสมบัติอันล้ำค่าฝังอยู่บนเกาะ 2. จุดเริ่มต้นแห่งเรื่องลึกลับปฐมบทของเรื่องลึกลับบนเกาะโอ๊กเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1795 เมื่อแดเนียล แมคกินนิสได้เดินทางไปที่เกาะแห่งนี้เพื่อตั้งถิ่นฐานเขาออกสำรวจไปทั่วทั้งเกาะเพื่อค้นหาพื้นที่ตั้งฟาร์มแต่แล้วเขาก็พบว่าที่บริเวณหนึ่งมีร่องรอยของการขุดแล้วฝังกลบใหม่ๆนอกจากนั้นก็ยังมีรอกที่ใช้ขนดินขึ้นมาจากหลุมแขวนอยู่บนต้นไม้เหนือหลุมอีกด้วยดังนั้นแล้วเมื่อความอยากรู้อยากเห็นคือสิ่งที่คอยเย้ายวนใจของมนุษย์ประกอบกับในช่วงเวลานั้นกำลังมีข่าวลือว่ากัปตันวิลเลียมคิดได้นำทรัพย์สมบัติอันมีมูลค่าประมาณ2 ล้านปอนด์มาฝังไว้ที่เกาะนี้นายแมคกินเนสจึงได้ให้คนงานของเขาขุดลงไปในบริเวณนั้นซึ่งเมื่อขุดลงไปได้2 ฟุตแมคกินเนสก็พบกับแผ่นหินเล็กๆปูปิดอยู่ที่ก้นหลุมอย่างเป็นระเบียบทำให้เขาเกิดความสงสัยมากขึ้นไปอีกว่ามีอะไรซ่อนอยู่ใต้แผ่นหินเหล่านี้แมคกินนิสสั่งให้คนงานขุดลึกลงไปอีกและเขาก็พบว่าในทุกๆ3 เมตรนั้นจะมีท่อนสูงจากต้นโอ๊กวางเรียงปิดเอาไว้แต่เมื่อคนงานของแมคกินนิสขุดลึกลงไปได้9 เมตรพวกเขาก็พบว่ามีน้ำล้นเข้ามาท่วมพื้นที่การขุดจนเต็มนอกจากนั้นเครื่องมือที่พวกเขาใช้ขุดยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอแมคกินนิสจึงต้องจำยอมแพ้และสั่งให้ยุติการขุดไว้เพียงเท่านี้และถือว่าตำนานอันลึกลับของเกาะโอ๊กเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการด้วยเช่นกัน 3. การขุดค้นครั้งใหม่โดยบริษัทเอกชนเมื่อข่าวเรื่องการขุดค้นหาสมบัติบนเกาะโอ๊กแพร่กระจายออกไปแล้วบริษัทออนสโลก็ได้ส่งทีมขุดค้นมาที่เกาะโอ๊กเมื่อปี 1802 โดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัยและคนงานจำนวนมากขึ้นโดยในการขุดครั้งนี้นอกจากจะพบท่อนสูงไม้โอ๊กในทุกๆ3 เมตรเช่นเดิมแล้วพวกเขาก็ยังพบกับผงถ่านซึ่งไว้ใช้อุดรูรั่วใยมะพร้าวและหินก้อนใหญ่ที่มีสัญลักษณ์ที่พวกเขาไม่เข้าใจความหมายอีกด้วยแต่ถึงอย่างนั้นบริษัทออนสโลก็ต้องยุติการขุดที่ระดับความลึก27 เมตรเนื่องจากมีน้ำท่วมสูงถึง18 เมตรต่อมาในปีค.ศ. 1849 บริษัททรูโลก็ริเริ่มขุดอุโมงค์ปริศนาบนเกาะโอ๊กขึ้นอีกครั้งโดยใช้อุปกรณ์การขุดที่ทันสมัยมากขึ้นไปอีกกล่าวคือมีการนำหัวขุดเจาะเข้ามาช่วยในการขุดด้วยซึ่งพวกเขาก็ต้องพบกับน้ำที่ท่วมสูงในอุโมงค์เช่นเดิมและเมื่อเจาะลงไปลึกถึงระดับความลึก30 เมตรคนงานที่ทำการขุดเจาะก็พบกับชั้นของไม้สปรูซรวมทั้งชิ้นส่วนของวัสดุประเภทโลหะใยมะพร้าวและเศษไม้นอกจากการขุดลงไปในอุโมงค์เดิมแล้วทางบริษัททรูโรก็ยังขุดอุโมงค์อีกแห่งหนึ่งซึ่งห่างจากอุโมงค์เดิมไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือโดยที่พวกเขาคิดว่าการขุดอุโมงค์อีกแห่งเช่นนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำเข้าท่วมอุโมงค์แรกแต่พวกเขาก็คิดผิดเนื่องจากน้ำในอุโมงค์แรกก็ไม่ได้ลดลงไปนอกจากนั้นก็ยังพบว่ามีอุโมงค์อื่นๆที่แยกย่อยต่อไปอยู่ใต้ดินอีกด้วยแม้ว่าบริษัททรูโรจะมีทั้งเครื่องมือและแรงงานจำนวนมากในการขุดอุโมงค์ปริศนาบนเกาะโอ๊กก็ตามแต่ในที่สุดเมื่อถึงปี 1851 ทางบริษัทก็ต้องยุติการขุดเมื่อถึงระดับความลึกที่36 เมตรเนื่องจากหมดเงินทุนที่จะใช้ดำเนินการต่อไปการขุดค้นอุโมงค์ปริศนาเริ่มต้นอีกครั้งในปี 1861
โดยบริษัท The Oak Island Association ซึ่งในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการขุดลงไปในอุโมงค์ปริศนาแล้วก็ยังขุดเพิ่มอีก2อุโมงค์คู่ขนานกันไปเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลหลากเข้าท่วมอุโมงค์หลักแต่ถึงอย่างนั้นนอกจากทีมขุดคณะนี้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคในเรื่องน้ำท่วมแล้วก็ยังเกิดอุบัติเหตุอันร้ายแรงขึ้นด้วยซึ่งก็คือปั๊มน้ำระเบิดทำให้มีคนงานเสียชีวิตแต่ถึงอย่างนั้นเรื่องนี้ก็ถูกปิดเอาไว้จนกระทั่งอีก5 ปีต่อมาจึงมีการเปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณะบริษัท The Oak Island พยายามต่อสู้กับอุปสรรคนานับประการทั้งเรื่องน้ำที่ไหลบ่าเข้าท่วมรวมถึงการพังทลายของผนังอุโมงค์ในบางส่วนจนกระทั่งคนงานไม่กล้าที่จะทำงานต่อไปแล้วในที่สุดเมื่อถึงปี 1864 ทางบริษัท The Oak ก็ต้องยุติการขุดอย่างถาวรเนื่องจากหมดเงินทุนมีการขุดอุโมงค์ปริศนาบนเกาะโอ๊กอีกหลายครั้งโดยบริษัทเอกชนและผู้ที่เชี่ยวชาญแต่ก็ไม่มีบริษัทไหนทำสำเร็จนอกจากนั้นก็ยังมีผู้เสียชีวิตจากการขุดอยู่เป็นระยะซึ่งบางคนก็เกิดจากการลงไปในอุโมงค์แล้วขาดอากาศหายใจในปี 2016 มีการส่งนักประดาน้ำลงไปที่ก้นอุโมงค์ปริศนาแต่ก็ยังไม่พบกับสิ่งใดๆซึ่งก็เป็นไปได้ว่าสมบัติหรือสิ่งอันล้ำค่าที่บรรดานักขุดต้องการพบนั้นอาจจะหลุดเลื่อนลงไปในอุโมงค์สาขาอื่นๆที่มีความลึกลงไปอีก 4. ทฤษฎีที่น่าจะเป็นเกี่ยวกับความลึกลับบนเกาะโอ๊กเมื่อยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีสมบัติหรือสิ่งมีค่าอื่นๆซ่อนอยู่ในอุโมงค์ลึกลับบนเกาะโอ๊กจริงหรือไม่จึงมีผู้ตั้งข้อสันนิษฐานถึงสิ่งที่อาจจะซ่อนอยู่ในอุโมงค์แห่งนี้ดังนี้ข้อสันนิษฐานที่ 1 หลุมยุบธรรมชาติบางทีอุโมงค์ปริศนาแห่งนี้อาจจะเป็นเพียงหลุมยุบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติโดยที่ไม่มีสมบัติหรือสิ่งมีค่าใดๆซ่อนอยู่เลยและอุโมงค์สาขาทั้งหลายที่เกิดขึ้นก็เป็นลักษณะทางธรณีวิทยาของพื้นที่นี้เท่านั้นข้อสันนิษฐานที่ 2 ขุมทรัพย์มีขุมทรัพย์ของกัปตันคิดซ่อนอยู่จริงๆแต่ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและสิ่งกีดขวางลงไปได้นอกจากนั้นก็ยังมีผู้กล่าวถึงในอีกทฤษฎีหนึ่งด้วยว่าสมบัติที่ซ่อนอยู่นี้ไม่ใช่สมบัติของกัปตันคิดแต่เป็นของโจรสลัดที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดทิชหรือไอ้หนวดดำแบ็กบีดซึ่งเขาเคยกล่าวเอาไว้เป็นปริศนาว่าข้าซ่อนสมบัติเอาไว้ในที่ที่ไม่มีใครพบนอกจากซาตานและตัวข้าเองข้อสันนิษฐานที่ 3 อัญมณีสิ่งที่ซ่อนอยู่ในอุโมงค์แห่งนี้คืออัญมณีอันล้ำค่าของพระนางมารีอังโตเนตโดยพระนางได้มีรับสั่งให้นางกำนันนำอัญมณีอันล้ำค่าของนางหลบหนีไปที่ประเทศอังกฤษและต่อมานางกำนันผู้นี้ก็นำรัตนชาติอันสูงค่านี้มาซ่อนไว้ที่เกาะโอ๊กข้อสันนิษฐานที่ 4 เอกสารสำคัญอุโมงค์ลึกลับที่เกาะโอ๊กนี้อาจจะขุดขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ซ่อนเอกสารสำคัญของฟรานซิสเบคอนนักเขียนนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษซึ่งเป็นเอกสารที่เขาเขียนขึ้นในนามของวิลเลียมเชกสเปียร์นักประพันธ์ผู้ลึกลับชาวอังกฤษเช่นกันโดยมีรหัสลับต่างๆซ่อนอยู่ในบทประพันธ์ของนักประพันธ์ผู้นี้ซึ่งบ่งบอกถึงตัวตนของฟรานซิสเบคอนข้อสันนิษฐานที่ 5 จอกศักดิ์สิทธิ์บางทฤษฎีก็กล่าวเอาไว้ว่าสาเหตุที่ต้องมีการป้องกันหลุมปริศนาแห่งนี้อย่างแน่นหนาก็เพราะว่าอัศวินเทมพราได้ฝังจอกศักดิ์สิทธิ์ไว้ในอุโมงค์แห่งนี้และข้อสันนิษฐานที่ 6 เตาเผาน้ำมันดินเนื่องจากว่าบริเวณแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตน้ำมันดินซึ่งนำไปใช้ในกองทัพเรือของอังกฤษแม้ว่าจะมีความพยายามอย่างมากในการค้นหาความจริงแต่เราก็ยังไม่สามารถทราบได้อย่างแน่ชัดนะครับว่ามีอะไรซ่อนอยู่ภายในอุโมงค์แห่งนี้มันอาจจะเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่รอการค้นพบหรือว่าเป็นแค่เพียงสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาเท่านั้นดังนั้นสิ่งนี้จึงเป็นปริศนาอันดำมืดแห่งเกาะโอ๊กต่อไปครับ